มีการวิจัยที่มีคนรัชธานีในนามของคณะกรรมการโครงการเปิดเรียนที่คนจุดประกายสื่อสารดอกเก่งผู้บาอาจารย์ก็จะมีต้องนักเรียนมาทั้งสี่ว่าเมื่อนี้เรื่องเทคนิคเข้าเนี่ยก้าวไปยิงหลายก้าวเนี่ยต้องว่ามันเกิดจากทั้งสี่มันต้องเกิดจากว่าเปิดบ้านผู้คนเนี่ยมันเป็นคนหักคนเฮี้ยนคนมีความรู้ต่างๆ